เรามาดูการคำนวณต้นทุนของอาหารท้องถิ่นกันนะคะ ในเมื่อเรามีกระบวนการผลิตแล้วเนี่ยนะคะเราจะต้องคำนวณย้อนกลับไปนะคะในการได้มาซึ่งวัตถุดิบนะคะผลิตภัณฑ์นะคะหรือสินค้าของเราที่จะจำหน่ายนะคะเพราะฉะนั้นในการคำนวณต้นทุนอย่างง่ายนะคะเรามาดูกันว่าเราจะต้องคำนึงถึงหรือคิดถึงสิ่งใดบ้างนะคะกล่าวโดยง่ายๆนะคะต้นทุนเนี่ยมี2แบบนะคะนั่นคือต้นทุนคงที่กับต้นทุนผันแปรนะคะต้นทุนคงที่เรามากล่าวกันก่อนเลยนะคะซึ่งเป็นต้นทุนที่ผู้ประกอบการต้องแบกรับไว้นะคะไม่ว่าจะขายได้มากหรือขายได้น้อยนะคะเช่นอะไรบ้างนะคะเช่นค่าเช่าสถานที่นะคะ 3,000-5,000 บาทต่อเดือนนะคะค่าจ้างพนักงานนะคะพนักงานขายพนักงานการผลิตนะคะอันนี้เราก็จะเป็นคิดเป็นต้นทุนคงที่เช่นเดียวกันเพราะเราต้องจ้างเขาทุกวันนะคะในการนำมาขายหรือจ้างในการผลิตนะคะนอกจากนั้นก็จะมีค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สนะคะต่างๆเหล่านี้นะคะเราถือเป็นต้นทุนคงที่ค่ะอีกส่วนหนึ่งนะคะเป็นต้นทุนผันแปรนะคะซึ่งต้นทุนนี้จะเปลี่ยนผันแปรไปตามยอดการขายนะคะนั่นหมายความว่าถ้าเราขายดีนะคะต้นทุนของการซื้อวัตถุดิบก็จะสูงตามไปด้วยต้นทุนที่เราจะต้องใช้ก็มากไปด้วยนะคะซึ่งต้นทุนผันแปรเนี้ยนะคะจะอยู่ในช่วงของกิจการหรือสินค้าและบริการนั้นอยู่ในช่วง growth นะคะนั่นคืออยู่ในช่วงเจริญเติบโตสูงนะคะเราก็ต้องใช้ทรัพยากรและใช้วัตถุดิบต่างๆสูงไปด้วยนะคะเช่นอะไรบ้างคะต้นทุนผันแปรนะคะเช่นค่าข้าวค่าเนื้อหมูนะคะเนื้อหมูในแต่ละช่วงปีนะคะในแต่ละเดือนก็แตกต่างกันนะคะเนื้อไก่นะคะผักต่างๆในแต่ละฤดูกาลที่มีราคาแตกต่างกันนะคะน้ำมันพืชไข่ไก่อันนี้ขึ้นอยู่กับกลไกทางการตลาดเป็นสำคัญนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องวางแผนรองรับนะคะในส่วนที่เพิ่มขึ้นนะคะหรือเปลี่ยนไปในส่วนนี้ด้วยนะคะตัวอย่างเช่นนะคะถ้าสมมติว่าเรามีต้นทุนนะคะต้นทุนผันแปรของเรา 1,500 บาทเราซื้อของมาวันนี้ 1,500 บาทนะคะไม่ว่าจะเป็นกะเพราเป็นหมูเป็นไก่เป็นพริกเป็นข้าวนะคะเป็นไข่ไก่นะคะเราสามารถปรุงอาหารได้ออกมาจำนวน100กล่องหรือ100จานนะคะนั่นหมายความว่าต้นทุนส่วนนี้เนี่ยนะคะก็จะอยู่ที่15 บาทต่อจานนะคะคิดเป็นนะคะต้นทุนเฉลี่ยนะคะก็คือเท่ากับ 45,000 บาทนะคะถ้าสมมุติว่าเราผลิตนะคะในปริมาณแมสนะคะหรือในปริมาณมากนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้นทุนก็จะน้อยหรือจะขึ้นมากขึ้นเนี่ยนะคะขึ้นอยู่กับต้นทุนผันแปรส่วนนี้เป็นสำคัญค่ะมาดูการคำนวณง่ายๆนะคะหรือวิธีการคิดง่ายๆนะคะรวมแล้วต้นทุนการผลิตนะคะจะอยู่ที่ต้นทุนวัตถุดิบบวกกับค่าแรงงานบวกกับค่าใช้จ่ายในการผลิตนะคะหารด้วยจำนวนสินค้าที่ผลิตได้ในงวดนั้นนะคะอย่างเช่นเราผลิตกล้วยตากนะคะมีต้นทุนของการซื้อกล้วยนะคะซื้อน้ำตาลนะคะค่าไฟนะคะเท่าไหร่นะคะบวกค่าแรงงานในการผลิตในการเตรียมกล้วยทอดกล้วยนะคะและฉาบกล้วยนะคะรวมถึงบรรจุภัณฑ์กล้วยเท่าไหร่นะคะและค่าใช้จ่ายในการผลิตอื่นๆนะคะผลิตได้จำนวนเท่าไหร่นะคะให้เป็นตัวหารนะคะสมมุติว่าวันนี้ผลิตกล้วยตากได้จำนวน150ถุงหรือกล่องนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นตัวหารนะคะสำหรับต้นทุนการผลิตทั้งหมดนะคะก็จะได้มาซึ่งต้นทุนต่อหน่วยต่อชิ้นหรือต่อกล่องค่ะนะคะหลังจากนั้นนะคะเรามาดูในภาพรวมค่ะนะคะเรามาดูต้นทุนการผลิตสินค้าต่อหน่วยนะคะก็จะกล่าวซ้ำนะคะหรือกล่าวเพิ่มเติมว่าต้นทุนการผลิตทั้งหมดทั้งต้นทุนคงที่และต้นทุนผันแปรนะคะและบวกกับค่าใช้จ่ายในการดำเนินการขายนะคะอย่างเช่นค่ากล่องไปรษณีย์นะคะค่าผลิตภัณฑ์ค่าบรรจุภัณฑ์นะคะที่จะต้องใช้ค่าเดินทางค่าน้ำมันนะคะหรืออื่นๆเนี่ยนะคะก็จะรวมเป็นต้นทุนของการผลิตทั้งหมดนะคะหารจำนวนหน่วยที่ผลิตได้นะคะอันนี้เป็นวิธีการคำนวณง่ายๆค่ะ